同学们好，今天我们来继续学习第5课笨鸟先飞。那我们来上课吧。首先，我们来复习上节课的生词。同学们跟老师读一个生词，读2遍。笨，笨，งู。เซียน เซียน ก่อน เฟย เฟย บิน เฟยสิง เฟยสิง การบิน觉得觉得รู้สึกย่งกงย่งกงขยัน复习完了，那我们来继续学习接下来的生词。我们从第7开始。七，练习，练习，ฝึกฝน ฝึกหัด。我们来看练的笔顺，同学们跟老师写撇折，撇折，提，横。撇折，横折钩，撇，点，练。例句ตัวอย่างประโยคนะคะ你快要考试了要多练习你快要考试了要多练习เธอใกล้จะสอบแล้วต้องฝึกเยอะๆ八比赛比赛แข่งขัน那我们来看赛的笔顺同学们跟老师写点点横钩横横竖竖横撇捺竖横折撇点赛例句ตัวอย่างประโยคนะคะ明天有篮球比赛明天有篮球比赛พรุ่งนี้มีการแข่งขันบาสเกตบอลจิ๋วควายควายเร็ว例句ตัวอย่างประโยคนะคะ他开车太快了他开车太快了เขาขับรถเร็วเกินไปแล้วสือต้องต้องเคลื่อนไหว例句ตัวอย่างประโยคนะคะ你不要动可以吗你不要动可以吗เธอไม่ต้องขยับได้ไหม11สิงสิงได้例句ตัวอย่างประโยคนะคะ我说不行就不行我说不行就不行ฉันพูดว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้12远远ไกล我们来看远的笔顺同学们跟老师写我们先写上面然后再写下面横横撇竖弯钩点横折折撇捺远例句ตัวอย่างประโยคนะคะ你的家离学校远吗你的家离学校远吗บ้านของเธอไกลจากโรงเรียนไหม接下来老师有一段动画片给同学们看我们看完以后我们再学习第5课的课文好吗那我们来看动画片吧
鸟妈妈有2个孩子，姐姐聪明，妹妹笨，她们一起学习飞行。姐姐觉得自己很聪明，不用功学，妹妹很努力，每天都先起床练习。10天以后，妈妈让他们比赛。姐姐第一个飞，很快就飞不动了。妈妈问妹妹：“你行吗？”妹妹说：“我试试吧。”她飞呀飞，很快飞远了。妈妈问姐姐：“你为什么不学学妹妹？”同学们看动画片完了，那我们来翻译第5课的课文吧。鸟妈妈有2个孩子，姐姐聪明，妹妹笨。แม่นกมีลูกนก2 ตัว พี่สาวฉลาด น้องสาวโง่他们一起学习飞行พวกเขาเรียนการบินด้วยกัน姐姐觉得自己很聪明不用功学พี่สาวรู้สึกว่าตัวเองฉลาดมากไม่ขยันเรียน妹妹很努力每天都先起床练习น้องสาวขยันมากตื่นมาฝึกฝนทุกวัน10天以后妈妈让他们比赛10 วันต่อมาแม่ให้พวกเขามาแข่งขันกัน姐姐第一个飞很快就飞不动了พี่สาวบินคนแรกแป๊บเดียวก็บินไม่ไหวแล้ว妈妈问妹妹你行吗妹妹说我试试吧แม่ถามน้องสาวว่าเธอได้ไหมน้องสาวพูดว่าฉันจะลองดู他飞呀飞很快飞远了เขาบินไปแป๊บเดียวก็บินไปไกลแล้ว妈妈问姐姐你为什么不学妹妹แม่ถามพี่สาวว่าทำไมเธอไม่เรียนแบบน้อง这个故事告诉我们勤能补拙的道理นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความขยันและความพยายามสามารถชนะความโง่เขลาได้同学们跟老师读课文一遍问鸟先飞鸟妈妈有2个孩子姐姐聪明妹妹笨他们一起学习飞行姐姐觉得自己很聪明不用功学妹妹很努力每天都先起床练习10天以后妈妈让他们比赛姐姐第一个飞很快就飞不动了妈妈问妹妹你行吗妹妹说我试试吧她飞呀飞很快就飞远了妈妈问姐姐你为什么不学妹妹这个故事告诉我们勤能补拙的道理今天的作业การบ้านของวันนี้นะคะ你们的作业要写在 A4 纸上ให้เด็กๆนะคะเขียนการบ้านลงบนกระดาษ A4 เกิดเราซื้อเสียเขียนตามเราซื้อนะคะ第一行บรรทัดที่1นะคะ写作文第一次
第二行บรรทัดที่2นะคะเสีย日期佛历2564年7月21日第三行บรรทัดที่3นะคะเสีย题目你们空两格再写เปิ้นเหนียวเซียนเฟยเว้น2ช่องนะคะแล้วค่อยเขียนเปิ้นเหนียวเซียนเฟยค่ะก่อนที่เด็กจะเริ่มทำการบ้านของวันนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมเขียนซิ่งหมิงชื่อ小学4年级写你的班级เขียนห้องของเด็กๆนะคะจั่วห้าวแล้วก็เลขที่นะคะ今天的作业就是作文การบ้านของวันนี้นะคะเราซื้อจะให้เด็กๆเขียนเรียงความค่ะโดยให้เด็กๆนะคะสรุปจากนิทานที่เราซื้อสอนไปในคลิปนี้ได้เลยนะคะให้มี3ย่อหน้าเหมือนเราซื้อเลยนะอ้อและเด็กๆก็อย่าลืมวาดรูประบายสีให้เราซื้อด้วยนะคะ今天学到这里了你们别忘记做作业เด็กๆคะอย่าลืมทำการบ้านแล้วเปิดเทอมเอามาส่งเราซื้อนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ